เด็กๆพบกับพี่อุ้มในช่วงเวิร์กช็อป D.I.Y วันนี้พี่อุ้มจะชวนน้องๆไปทำกล่องใส่ของกระต่ายน้อยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับทำกันได้ไหมเอ่ยอย่าลืมส่งผลงานมาอวดพี่ๆให้ได้ดูกันด้วยใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมกด